สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุดที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซีทั้งข่าวด่วนบทวิเคราะห์และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับนี่คือจุดตกต่ำที่สุดของ The Bridge หรือเปล่าเมื่อคนที่เคยอยากมากลับเริ่มถอยหนีความจริงที่เจ็บปวดจากโรมาโน่เผยออกมาแล้วครับว่าอลอนโซเมินเชลซีแถมกุนซือเต็งหนึ่งอย่างอิลาโอล่าเริ่มขยาดงานนี้เสียแล้วคำถามคือถ้าแม้แต่คนที่ใช่ยังไม่อยากมาแล้วเชลซีจะไปต่อทางไหนวันนี้สรุปให้จบในคลิปเดียวครับเป็นไปได้จริงหรือที่ตำนานขวัญใจชาวเดอะคอปอย่างชาบี้อลอนโซจะข้ามฟากมาคุมทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในช่วงวิกฤตแบบนี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดวันนี้ฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวเบอร์หนึ่งของโลกออกมาขยับตัวพร้อมให้ข้อมูลที่ทำเอาแฟนบอลต้องหูผึ่งเมื่อเชลซีกำลังเดินเกมรุกหนักเพื่อโน้มน้าวใจคุณชายให้มารับเผือกร้อนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่คำถามสำคัญคืออลอนโซจะยอมทิ้งอดีตที่สวยงามกับลิเวอร์พูลเพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับคู่อริร่วมลีกจริงหรือวันนี้เราสรุปทุกแง่มุมมาให้คุณแล้วครับสถานการณ์ของเชลซีตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าฝุ่นตลบครับหลังจากฟอร์มการเล่นที่ลุ่มดอนล่าสุดแม้จะยันเสมอลิเวอร์พูลมาได้1-1แต่การแพ้ติดต่อกันก่อนหน้านั้นถึง6นัดทำให้บอร์ดบริหารอยู่เฉยไม่ได้มีรายงานว่าเชลซีมีการกางรายชื่อกุนซือที่เป็นไปได้มากถึง20คนชื่อของตัวท็อปอย่างอันโดนีอิราโอลาหรือมาโกซินวาถูกยกขึ้นมาพูดถึงอย่างจริงจังแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือชื่อของชาบี้อลอนโซที่พุ่งขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในใจของกลุ่มเจ้าของทีมแต่ข่าวลือก็คือข่าวลือครับจนกระทั่งฟาบริซิโอโรมาโนต้องออกมาเบรกความแรงของกระแสนี้ผ่าน YouTube ส่วนตัวของเขาโรมาโนยืนยันชัดเจนครับว่าในนาทีนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเป็นรูปธรรมแม้จะมีข่าวจากฝั่งอิตาลีโหมกระแสว่าอลอนโซปฏิเสธงานที่เอซีมิลานเพราะถูกลิขิตให้มาคุมเชลซีแต่โรมาโนเน้นย้ำว่าอลอนโซคือบิ๊กเนมที่กำลังรอโปรเจกต์ที่ใช่จริงๆเท่านั้นนั่นหมายความว่าเชลซีพยายามโน้มน้าวใจจริงแต่ตัวกุนซือยังไม่ได้ตอบรับครับซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะตัวเลือกอื่นๆอย่างฟาเบียนฮูเซอร์เลอร์หรือฟรานเชสโกฟาริโอลีต่างก็พาเรตกันปฏิเสธและเลือกอยู่กับต้นสังกัดเดิมส่วนอิราโอลาก็ดูเหมือนจะลงเอยกับคริสตัลพาเลซไปแล้วทำให้ตอนนี้เดิมพันทั้งหมดของเชลซีอาจไปตกอยู่ที่ความใจอ่อนของอลอนโซเพียงคนเดียวครับแต่สิ่งที่ทำให้ดีลนี้ดูยากขึ้นไปอีกคือความเห็นของเจมี่คาราเกอร์ครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของอลอนโซคาร่ามองว่าอลอนโซมีความผูกพันกับลิเวอร์พูลลึกซึ้งเกินกว่าจะข้ามฟากมาคุมทีมคู่รักคู่แค้นอย่างเชลซีได้บวกกับเบื้องหลังที่อลอนโซเพิ่งแยกทางกับเรอัลมาดริดท่ามกลางข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์กับนักเตะทำให้โปรเจกต์ต่อไปของเขาต้องเน้นความมั่นคงและความสบายใจเป็นหลักเชลซีในยุคเปลี่ยนผ่านที่ความกดดันสูงเสียดฟ้าแบบนี้จะเป็นที่ที่อลอนโซอยากพาตัวเองมาเสี่ยงจริงหรือนี่จะเป็นเพียงการคาดคะเนที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงบทสรุปในตอนนี้คือเชลซีอยากได้ใจจะขาดแต่อลอนโซยังนิ่งและตลาดกุนซือรอบนี้กำลังบีบให้เชลซีไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรอดูว่ามนต์ขลังของสแตมฟอร์ดบริดจ์จะดึงดูดใจคุณชายได้มากแค่ไหนเป็นไปได้ไหมที่นักเตะที่เก่งที่สุดของเชลซีในยุคใหม่กำลังส่งสัญญาณบอกลาล่วงหน้าทั้งที่เพิ่งย้ายมาเพียงปีเดียววันนี้เราต้องมาพูดถึงประเด็นที่ทำเอาแฟนบอลสิงห์บลูนั่งไม่ติดเก้าอี้เมื่อโจอัลเปโดรกองหน้าเดอะแบกผู้ทำไปแล้ว23ประตูในฤดูกาลนี้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงสโมสรเดียวที่อยู่ในใจเขาเสมอมาท่ามกลางความวิกฤตและความไม่แน่นอนในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์คำพูดนี้คือการสารภาพรักตามปกติหรือเป็นสัญญาณเตือนว่าโปรเจกต์บลูโคอาจจะรั้งเขาไว้ไม่ได้ในระยะยาววันนี้เราจะมาเจาะลึกบทสัมภาษณ์สุดดราม่านี้กันครับย้อนกลับไปตอนที่เชลซีทุ่มเงิน60ล้านปอนด์ดึงตัวโจอัลเปโดรมาจากไบรตัน
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเขาจะแบกความกดดันไหวไหมแต่ผลตอบแทนที่เขาคืนให้สโมสรนั้นประเมินค่าไม่ได้ครับในฤดูกาลที่เชลซีระส่ำระสายเปโดรกลายเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เพียงหนึ่งเดียวแต่ปัญหาคือฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของคนเดียวแม้เปโดรจะยิงกระจายแต่เชลซีในยุคบลูโคกลับยังควานหาฟอร์มเก่งไม่เจอความไม่แน่นอนเรื่องผู้จัดการทีมและการลุ้นตั๋วไปยุโรปที่ริบหรี่ลงทุกทีทำให้บรรยากาศในสโมสรค่อนข้างอึมครึมและในจังหวะที่เปราะบางที่สุดนี่เองครับที่บทสัมภาษณ์ของเปโดรกับ TNT Sports ได้กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเปโดรยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าแม้ตอนนี้เขาจะมุ่งมั่นกับเชลซีแต่หัวใจของเขายังอยู่ที่บราซิลครับเขาใช้คำว่ามันเป็นประเทศที่เขาเริ่มหายใจและที่สำคัญที่สุดคือสโมสรฟลูมิเนนเซ่เขาเล่าถึงความรู้สึกที่ต้องลงแข่งกับสโมสรเก่าในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกมันคือความรู้สึกที่ผสมปนเปไปหมดเพราะเขาเติบโตมาที่นั่นมีเพื่อนสนิทอย่างมาร์ติเนลลี่อยู่ที่นั่นและสโมสรแห่งนี้คือผู้ที่ให้โอกาสเขาในยามลำบากหัวใจของผมที่มีต่อฟลูมิเนนเซ่นั้นเป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ผมสัญญาได้ว่าจะกลับไปที่นั่นอีกเมื่อไหร่แต่มันอยู่ในใจผมเสมอคำพูดนี้แม้จะดูเหมือนการระลึกถึงบ้านเกิดแต่นักวิเคราะห์มองว่าจังหวะเวลามันช่างประจวบเหมาะเหลือเกินครับเพราะในขณะที่เชลซีต้องการความสามัคคีแต่ดาวยิงตัวเก่งกลับพูดถึงทีมอื่นอย่างเปิดเผยมันเลยกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้แฟนบอลบางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงสมาธิของเขาจริงอยู่ครับที่เปโดรบอกว่าผมเพิ่งมาถึงขออยู่ต่ออีกสักหน่อยแต่คำถามคือสักหน่อยของเขาคือแค่ไหนหากเชลซียังไม่สามารถสร้างโปรเจกต์ที่จับต้องได้หรือไม่สามารถกลับไปเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างต่อเนื่องแรงดึงดูดจากถิ่นเก่าในบราซิลหรือแม้แต่ทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นอาจจะทำให้หัวใจของเขาเตลิดไปไวกว่าที่คิดบทสัมภาษณ์นี้อาจไม่ใช่การขอเลิกราแต่มันคือการเตือนสติบอร์ดบริหารว่าแม้แต่คนที่รักและทุ่มเทที่สุดก็ยังมีที่พักใจที่อื่นเสมอหากที่นี่ไม่สามารถมอบความสำเร็จให้เขาได้สุดท้ายนี้โจอัลเปโดรยังคงเป็นอาวุธหนักที่เชลซีขาดไม่ได้และความรักในสโมสรเก่าก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ในฐานะแฟนบอลเราย่อมต้องการเห็นดาวยิงคนสำคัญโฟกัสกับปัจจุบันให้มากที่สุดคุณคิดว่าการที่โจอัลเปโดรออกมาพูดถึงสโมสรอื่นในขณะที่เชลซีกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตเป็นเรื่องของความจริงใจหรือเป็นการเสียมารยาทต่อแฟนบอลสิงห์บลูกันแน่คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับผมรออ่านทุกความเห็นของเพื่อนๆอยู่นะครับคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสโมสรที่มีเกียรติยศระดับแชมป์สโมสรโลกและมีเงินทุนมหาศาลอย่างเชลซีถึงกลายเป็นทีมที่ผู้จัดการทีมดาวรุ่งต่างพากันขยาดและไม่กล้าก้าวเท้าเข้ามารับงานทั้งที่มีงบช้อปปิ้งไม่อั้นแต่ทำไมชื่อของชาบี้อลองโซหรืออันโดนีอิราโอลาถึงดูจะเป็นไปได้ยากเหลือเกินในชั่วโมงนี้วันนี้เราจะมาเจาะลึกความกังวลหลังม่านที่กำลังทำให้โครงการพันล้านของเชลซีสั่นคลอนอย่างหนักครับชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้กุนซือโปรไฟล์ดีต้องคิดหนักคือชะตากรรมของเลียมโรซิเนียครับจำกันได้ไหมครับเขาคือคนที่บอร์ดบริหารเชลซีประเคนสัญญาให้ยาวถึง6 ปีเพื่อแสดงความเชื่อมั่นในโปรเจกต์ระยะยาวแต่เชื่อไหมครับว่าผ่านไปไม่ถึง4 เดือนสัญญานั้นกลายเป็นเพียงเศษกระดาษเมื่อเขาถูกปลดกลางอากาศทิ้งให้คาลัมแม็กฟาร์เลนต้องขึ้นมาขัดตาทับแบบงงๆพฤติกรรมฆ่าน้องฟ้องนายแบบนี้แหละครับที่ทำให้อันโดนีอิราโอลากุนซือฝีมือดีจากบอร์นมัธเริ่มมีอาการหวาดกลัวว่าเขาอาจจะเป็นรายต่อไปที่ต้องสังเวยเก้าอี้ตัวนี้ครับอีกหนึ่งประเด็นที่คอร์ตออฟไซด์รายงานออกมาและน่าสนใจมากคือเรื่องอำนาจการตัดสินใจครับปัจจุบันเชลซีมีผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาถึง5 คนลองนึกภาพดูนะครับถ้าคุณเป็นชาบี้อลองโซที่ต้องการอำนาจเด็ดขาดในการคุมห้องแต่งตัวและการซื้อขายนักเตะแต่คุณกลับต้องผ่านด่านการอนุมัติจากคน5 คนที่อยู่เหนือขึ้นไปมีรายงานว่าอลองโซต้องการคำรับรองว่าเขาจะได้คอนโทรลทีมจริงๆไม่ใช่แค่เป็นหุ่นเชิดในโปรเจกต์ของเจ้าของทีมนี่คือเหตุผลว่าทำไมกุนซือระดับท็อปถึงมองว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์ในตอนนี้คือสภาพแวดล้อมที่บริหารจัดการได้ยากที่สุดในพรีเมียร์ลีกความน่าเจ็บปวดของแฟนสิงห์บลูส์คืออะไรรู้ไหมครับคือการที่เป้าหมายอันดับ1อย่างอิราโอลากำลังถูกจับตามองโดยคริสตัลพาเลซเพื่อไปแทนที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์คำถามคือทำไมกุนซือถึงอาจเลือกทีมที่มีงบประมาณน้อยกว่าอย่างพาเลซคำตอบง่ายมากครับคือความมั่นคงและโครงสร้างที่เป็นระบบมากกว่า
การไปเชลซีในวันที่ไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแถมยังมีบอร์ดบริหารที่พร้อมกดปุ่มแพนิคบัตเทิลไล่คุณออกได้ทุกเมื่อมันคือความเสี่ยงที่กุนซือขงเบ้งหลายคนมองว่าไม่คุ้มเสียครับตอนนี้เชลซีเหมือนยักษ์ใหญ่ที่หลงทางพวกเขามีเงินมีนักเตะดาวรุ่งเต็มทีมแต่ขาดหัวเรือใหญ่ที่พร้อมจะเสี่ยงตายไปกับพวกเขาตราบใดที่ท็อตโบลี่และเบดาดเอ็กบาลียังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสโมสรแห่งนี้มีความอดทนมากพอต่อให้เป็นเซสฟาเบกัสหรือใครก็ตามที่เข้ามาชื่อเสียงของพวกเขาก็อาจจะถูกทำลายลงในเวลาไม่กี่เดือนและก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมมีคำถามสำคัญที่อยากชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับหากคุณเป็นผู้จัดการทีมระดับโลกในตอนนี้ระหว่างเงินก้อนโตแต่ความเสี่ยงสูงที่เชลซีกับโปรเจกต์ขนาดกลางแต่มีความมั่นคงมากกว่าคุณจะเลือกรับงานที่ไหนและเพราะอะไรคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดของโปรเจกต์เจ้าปัญหาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบถึงพริกถึงขิงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยและที่สำคัญที่สุดกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนในโลกฟุตบอลก่อนใครเพื่อนหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตยิ่งขึ้นสามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายได้เลยครับสุดท้ายนี้สำหรับคอบอลตัวจริงที่มองหาเสื้อสโมสรฟุตบอลของแท้ถูกลิขสิทธิ์ 100% รวมถึงอุปกรณ์กีฬาคุณภาพเยี่ยมจากทางช่องของเราตอนนี้เรายกขบวนมาให้เลือกช็อปกันง่ายๆแล้วกดดูที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ